ไก่เป็นสัตว์เลี้ยงแล้วนึกถึงความเป็นคนก็เรารู้สึกว่าก็ไปนอนตากแดดแบบสบายใจแบบเนี้ยเฮ้ยแสดงว่าไก่มันอารมณ์ดีนี่หว่าอารมณ์ดีหมายถึงการที่ได้แสดงพฤติกรรมโดยปกติของเขาอะร่างกายเขามีความแข็งแรงที่จะให้ผลผลิตได้อย่างคุ้มค่าก็ตั้งเป็นชื่อฟาร์มเลยฟาร์มไก่ไข่อารมณ์ดีสวนลุงวุฒิเพราะมันมาจากการเลี้ยงที่อารมณ์ดีนะอย่างนี้กว่าจะเติบโตเป็นธุรกิจฟาร์มไก่ไข่อารมณ์ดีสวนลุงวุฒิวุฒิศักดิ์พรหมแก้วใช้เวลากว่า12 ปีกับการค้นหาวิธีเลี้ยงไก่ไข่แบบปล่อยอิสระด้วยความเชื่อว่าการได้กางปีกอย่างเสรีท่ามกลางธรรมชาติที่โอบล้อมจะนำมาซึ่งความสุขของเหล่าสัตว์ปีก 3,000 กว่าตัวในฟาร์มแห่งนี้และโอบกอดความสุขมาถึงครอบครัวของเขาด้วยผมเรียนจบคณะสัตวศาสตร์ตั้งใจว่าอยากเป็นโคบาลก็ไปทำฟาร์มโคนมทำได้4 เดือนก็ไปทำธุรกิจอยู่ข้างนอกไปทำเป็นธุรกิจขนส่งผักและผลไม้อยู่ประมาณสัก11 ปีช่วงเวลานั้นเนี่ยคุณพ่อซึ่งทำสวนอยู่แล้วเนี่ยท่านเสียชีวิตก็ต้องมารับช่วงในสวนปาล์มน้ำมันของพ่อด้วยแม้จะไม่รู้สึกภูมิใจนักกับการที่ต้องกลับบ้านมาเพื่อสานต่อธุรกิจของครอบครัวแต่เพราะเหลือเพียงแม่วุฒิศักดิ์จึงเหลือเพียงทางเดินแคบๆให้เขาต้องก้าวต่อไปยังมีความรักน้ำใจพ่อแม่พี่น้องไอฟูมฝากรักเงาฝากฟังก่อนหน้านี้นะครับคุณพ่อก็เจ็บแล้วก็ไม่มีเงินที่จะบำรุงรักษาสวนก็มาทำครั้งแรกก็ไม่มีทุนเลยการเกษตรเชิงเดี่ยวของพ่อในยุคของลูกชายอย่างวุฒิศักดิ์เดินทางมาได้เพียงแค่3 ปีวุฒิศักดิ์ก็จำต้องตัดสินใจบางอย่างเพื่อครอบครัวและคนงานในสวนปาล์มกว่า10 ชีวิตพ่อทำสวนปาล์มน้ำมันซึ่งเป็นปาล์มน้ำมันล้วนๆนะครับบางครั้งเนี่ยก็ต้องไปประท้วงราคาปาล์มน้ำมันวนเวียนอยู่อย่างนั้นนะครับเพราะ2 เรื่องที่เราไม่สามารถคุมได้ในเรื่องของการทำเกษตรเชิงเดี่ยวก็คือราคาผลผลิต1 2ราคาปัจจัยการผลิตเขาเริ่มมองหาทางเลือกใหม่ที่สามารถเชื่อมโยงกับต้นทุนเดิมที่มีอยู่ขายกิจการไปซื้อพันธุ์ไก่มาก็มาเลี้ยงไก่ไข่ด้วยความรู้จากการเรียนสัตวศาสตร์วุฒิศักดิ์ก็อยากที่จะทดลองเลี้ยงไก่ไข่แบบปล่อยอิสระจึงออกตามหาไก่สาวอายุ16 สัปดาห์จำนวน400 ตัวปกติในสวนปาล์มน้ำมันเนี่ยก็จะมีส่วนของร่องปาล์มแต่เราก็จัดสรรบริเวณที่เหลือในสวนปาล์มน้ำมันเนี่ยมาเป็นคอกเลี้ยงสัตว์คือที่คิดเลี้ยงสัตว์1เนี่ยผมต้องการมูลสัตว์มาทำปุ๋ยอินทรีย์2ผมมีองค์ความรู้ในระดับ1ในเรื่องการเลี้ยงสัตว์แต่การเริ่มต้นของมือสมัครเล่นก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดไว้เราก็ไปซื้อไก่สาวมาจากจังหวัดนครปฐมเราลืมคิดไปว่าที่เขาไปซื้อมาเขามาเลี้ยงระบบกรงตับ
ของมาปรับอุณหภูมิเขามาให้อยู่ในที่ที่เขาจัดไว้ให้อย่างดี ซึ่งแตกต่างกับเราพามาเลี้ยงแบบพื้นบ้าน ไก่ตายไก่โดนโรคระบาด400 ตัวตายไปประมาณ100 ตัวครับลงมาทางใต้เนี่ยเป็นโรคหวัด ความเสียหายในวันนั้นทำให้วุฒิศักดิ์ได้ค้นพบทางออกที่เพิ่มขึ้น จากการได้ทำงานร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดพังงา ก็เสียหายก็ร้องไปแล้วก็ลุกขึ้นทำใหม่เพราะว่ามันไม่เหมือนกับสมัยเรียนนะเนาะสมัยเรียนมันพอจบมันก็สำเร็จอะแต่พอทำจริงมันไม่แน่เช่นเวลาไก่ป่วยต้องให้น้ำสะอาดแต่ที่นี่การให้น้ำแบบไม่ผสมอะไรเลยเนี่ยเราไปเจอว่ามันจะมีแมลงวันในฟาร์มสุขภาพของไก่ไม่ดีหน่วยงานปศุสัตว์เข้ามาเจอเราในจังหวัดพังงาเนี่ยนะครับมีฟาร์มขนาดใหญ่ส่วนใหญ่เขาก็ใช้วัคซีนที่จะจัดซื้อมาเองเกษตรกรรายย่อยในการที่เราจะทำให้เกษตรกรเนี่ยเขาสามารถยืนด้วยตัวเองได้เนี่ยก่อนเลือกวัคซีนนะครับรัฐก็จำเป็นต้องสนับสนุนตรงนี้นะครับวุฒิศักดิ์ก้าวใหม่อย่างมั่นใจอีกครั้งด้วยการออกตามหาลูกเจี๊ยบพันธุ์ไฮบริดอายุ 3 วันจำนวน 1,000 ตัว โดยมีต้นทุนจากประสบการณ์ในอดีตและความช่วยเหลือจากหน่วยงานราชการ ตัวแรกที่มาเข้าโรงอนุบาลเลยเนี่ยปกติหลักวิชาการก็บอกว่า7 วันแต่จริงๆแล้วเราต้องเริ่มให้วัคซีนตั้งแต่2 วันเราต้องเข้าใจว่าในสถานที่เลี้ยงเปิดเนี่ยมันอาจจะมีเชื้ออะไรเนี่ยมากระทบมากกว่าเราเลี้ยงไก่ควบคู่ในสวนปาล์มน้ำมันประเด็นด้านเศรษฐกิจยามที่ราคาปาล์มน้ำมันตกต่ำเนี่ยเราก็ยังมีรายได้จากไก่มาพยุงครอบครัวมีการผสมสมุนไพรพื้นถิ่นที่ปลูกไว้เป็นอาหารเสริมที่ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันโรคและรักษาสุขภาพของไก่ไปด้วยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองท้องนาบ้านเรา ผมมองในมุมนี้ผมมองว่าอันนี้น่าจะเป็นจุดขายผมก็เลยพัฒนาสมุนไพรให้มันมีคุณสมบัติเป็นยาที่จะดูแลสุขภาพได้เหมือนยาปฏิชีวนะพัฒนาสมุนไพรหมักอะไรขึ้นมาแล้วก็ไปใช้ทดแทนยาปฏิชีวนะเลี้ยงไก่ไข่ตั้งแต่อายุ 3 วันจนครบ 16 สัปดาห์จึงจะเริ่มเก็บไข่ไปขายได้เปลือกจะมีความแข็งมากกว่าไข่ไก่ทั่วไปแล้วพอเราตอกออกมาปุ๊บเนี่ยเนื้อของไข่ด้านในเนี่ยจะเป็น3 ชั้นก็จะมีไข่ขาวด้านนอกแล้วก็จะมีวุ้นไข่ขาวแล้วก็จะมีไข่แดงซึ่งตั้งลักษณะนูนเด่นจากไข่ไก่ที่แจกบ้างแถมบ้างลดราคาบ้างวุฒิศักดิ์ยังคงใช้วิธีเข้าถึงลูกค้าด้วยการดูแลและส่งไข่เองรวมถึงมองหาวิธีการแปรรูปใหม่ๆจากต้นทุนทรัพยากรในฟาร์มที่มีอยู่โดยมีครอบครัวเป็นกำลังเสริมไข่ไก่เราเหลือเยอะแล้วไอ้สิ่งที่เหลือเยอะก็คือไข่เบอร์5กับเบอร์6เพราะตลาดเขามันลูกเล็กเขาไม่ค่อยชอบแล้วก็ลองเอามาทำขนมดูกลายเป็นมันก็มันเหมือนกับไข่เป็ดเมื่อก่อนเรามีรายได้จากการขายไข่อย่างเดียวแต่พอเราเริ่มเลี้ยงไก่เล็กมีคนรู้ว่าเอ้ยไอ้นี่มันเลี้ยงไก่เล็กเราก็เป็นโอกาสเราก็มีอีกช่องทางธุรกิจหนึ่งก็คือได้ขายไก่สาวพร้อมไข่กับเพื่อนไปด้วยรายได้ก็กลายเป็น2 ทางพอคนเข้ามาที่ฟาร์มเนี่ยก็จะรับรองด้วยกาแฟหอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองท้องนาบ้านเราก็
ต้องเอาขนมที่มีทรัพยากรอยู่เองนั่นแหละก็คือมาทำขนมเปี๊ยะหลายคนที่เขาไม่ถูกใจกับกลิ่นไข่เป็ดเนี่ยเขามากินไข่เค็มที่เป็นไข่ไก่เนี่ยก็จะตัดปัญหาตรงนั้นไปได้ เหมือนเราปลูกทุกสิ่งทุกอย่างของทุกอย่างเราขึ้นมาบนร้านเรา ตอนที่เราเลี้ยงใหม่ๆเนี่ยมันก็มีสิ่งรบกวนผมก็เลยเปิดวิทยุก็สวทตะกัวป่าเนี่ยไก่รู้จักดีเจหมดไก่ไข่ของผมเนี่ยมันรู้จักโลกภายนอกทั้งหมดเหมือนคนที่ได้อยู่โลกภายนอกผมเอาคนเป็นตัวตั้งนะว่าแต่ทำอย่างนี้คนอารมณ์ดีผมเชื่อว่าไก่ต้องอารมณ์ดีด้วยแล้วก็ผ่านการดูด้วยตาของเราว่ามันทำอย่างนี้มันอารมณ์ดีแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่นี่บริเวณจะมีพวกงูเหลือมอะไรเยอะควายดับเมื่อไหร่ต้องตื่นเมื่อนั้นเพื่อมันนั่งดูลูกไก่แล้วก็ต้องเตรียมฟืนเอาไว้เพื่อกกแบบธรรมชาติต้องสู้กับธรรมชาติสู้กับปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้แต่เราก็ต้องตั้งหลักให้แน่นว่าต้องสู้มันไปให้ได้ ด้วยสภาพพื้นที่ของฟาร์มไก่ไข่อารมณ์ดีอยู่ติดกับพื้นที่ป่าบริเวณอุทยานแห่งชาติสีพังงาอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาการเผชิญกับอุปสรรคทางธรรมชาติเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เวลาฝนตกบนภูเขาเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราไม่รู้เลยที่นี่ตกน้อยแต่บนภูเขาตกเยอะอย่างเนี้ยน้ำก็จะทะลักมาอย่างรวดเร็วมากครับบริเวณที่เรานั่งเนี่ยประมาณนี้เนี่ยบริเวณนี้นะประมาณนี้นะครับวุฒิศักดิ์พยายามที่จะเรียนรู้และก้าวผ่านปัญหานี้ไปให้ได้อีกครั้งก็มีสะพานวันนั้นคอกไก่1คอกโดนท่วมไปก็ช่วยกันภายในเวลาประมาณ10 นาทีต้องขนไก่ให้ได้500ตัวทุกคนก็ระดมกันหมดเลยแล้วก็มาไว้อีกคอกหนึ่งซึ่งมันสูงกว่าระดับน้ำป่าทุกคนช่วยกันหมดการเติบโตและเป็นที่ยอมรับในชุมชนทำให้ฟาร์มไก่ไข่อารมณ์ดีสวนลุงวุฒิปรับโฉมกลายเป็นธุรกิจฟาร์มคาเฟ่อย่างสมบูรณ์ตรงนี้ชีวิตดีจริงเหมือนว่าทุกสิ่งมีความหมายเมื่อมองไปบนฟ้าเมื่อไรอุ่นใจที่ได้อยู่กับเธอมีนักท่องเที่ยวเข้ามาใช้บริการมากมายและอีกก้าวที่สำคัญคือการมีลูกค้าประจำWe are now standing at 6,000 eggs per week from Lungwood. At the same time, we're buying a lot of organic coconuts. I visited the farm of Lungwood in October last year, so a bit more than a year ago, and have seen how they have set up the farm and really liked that they're really going fully organic, that the chicken have time to run, that the chickens are held very close to nature or very close to a wild holding with a lot of sandy patches where they can dig natural shade from the palm trees, natural predator protection from the palm trees. And also the fruits that are falling from the trees, they're adding beta-carotene to the product. The whole valley is very beautiful. ได้เห็นเธอเติบโตข้างกันคือความผูกพันฉันและเธอนั้นคือรักหอมละมุนพอดีเมื่ออาทิตย์ส่องลงมาหอมไม่ยามจันทราจากบนฟ้าบอกรักกันฉันโชคดีที่สุดได้เห็นเธอ
อาทิตย์ละ 20,000 รอบหนึ่งประมาณ11,000ครับเรื่องของการส่งเองนี่มันช่วยเรื่องสำคัญคือเรื่องการดูแลลูกค้าไข่ไก่เรามีเสียหายยังไงก็จะได้ดูแลเขาไปเลยไม่ต้องเขาต้องรอว่ารอบหลังมาคืนไม่ใช่แค่ว่าได้ขายอย่างเดียวเขาต้องประทับใจเราด้วยแล้วเราจะได้ขายแบบยั่งยืนนะผมมองเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญผลิตภัณฑ์ที่เอามาแปรรูปส่วนใหญ่ก็จะเป็นในส่วนของห้องอาหารเบรกฟาสต์อะค่ะทางลูกค้าเขามาในแนวของ sustainable มากยิ่งขึ้นเขาก็จะรีเควสต์มาว่ามีแบบพวกเป็นเคสฟรีเอ็กไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาไม่อยากจะทานไข่ที่เลี้ยงแบบเป็นคอนโดเป็นอะไรอย่างที่เป็นไก่ที่ถูกขังอะค่ะแต่เขาว่าอยากได้ที่ผลิตภัณฑ์ที่มาจากไก่ที่เลี้ยงโดยธรรมชาติแบบนั้นนะคะมันน่าจะมาจากสื่อโซเชียลและก็หน่วยงานภาครัฐธกสไปลงปุ๊บเนี่ยกลุ่มฝ่ายจัดซื้อของโรงแรมเขาก็ไปเซอร์เวย์ในโลกออนไลน์เขาก็เจอเรานี่ก็ถือว่าเป็นส่วนที่ภาครัฐให้การสนับสนุนส่งเสริมและเรามีโอกาสได้ไปเจอคู่ค้าเรามีกลุ่มเครือข่ายผู้เลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดีของจังหวัดพังงาพอมีกลุ่มเครือข่ายตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโอกาสที่เราจะผลิตไก่สาวป้อนให้กับเครือข่ายธกส.สาขาควบลีเนี่ยสังกัดสำนักงานสจ.จังหวัดพังงาเนี่ยนะได้สนับสนุนในเรื่องของสื่อประชาสัมพันธ์เรื่องของอุปกรณ์ในการสื่อสารให้กับศูนย์เรียนรู้แห่งนี้เพื่อที่จะนำไปถ่ายทอดให้กับบุคคลหรือเกษตรกรที่เข้ามาศึกษาดูงานหรือมาเรียนรู้ในฟาร์มไก่ไข่อารมณ์ดีนะครับนอกจากนั้นยังสนับสนุนในเรื่องของสินเชื่อชุมชนทั้งไทยซึ่งเป็นสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำให้ใช้เป็นทุนในการหมุนเวียนในกิจการฟาร์มไก่ครับฟาร์มแห่งนี้เรามีเรียนรู้ตั้งแต่กระบวนการผลิตการรวบรวมการแปรรูปใช้นวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยเข้ามาใช้ในการสื่อสารประชาสัมพันธ์นับว่าเป็นศูนย์ตัวอย่างให้กับชาวคุระบุรีได้เป็นอย่างดีเลยครับสวนลุงวุฒิยังเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้กับเกษตรกรรุ่นใหม่อีกด้วยเมื่อก่อนอยู่โรงแรมวังสวนสุนันทาพ่อแนะนำให้รู้จักครับข้อดีของการที่มีศูนย์เรียนรู้ในภาคใต้ครับเป็นแนวทางในการทำแบบไม่เจอปัญหาน้อยลงความเสี่ยงของเกษตรกรรุ่นใหม่ก็น้อยลงในประมาณนี้ครับเหมือนการให้เขามาต่อเทียนเรามีเทียนมีแสงสว่างแล้วเรามีองค์ความรู้แล้วเขามาต่อเทียนเขาก็จะได้แสงสว่างไปด้วยเราเองก็หาใช่มืดไม่เราก็ยังคงมีแสงสว่างเหมือนเดิมแต่เพื่อนคนอื่นก็จะได้แสงสว่างไปด้วยก็ยังโลกให้สว่างด้วยผมก็ได้แนวคิดตรงนั้นมาเพื่อสร้างคุณค่าให้กับตัวเองบางคนทำอาชีพเกษตรยังอยู่กับอาชีพเกษตรแบบดั้งเดิมมันกำไรบ้างมันขาดทุนบ้างมันไม่มีความมั่นคงในอาชีพก็เลยทำให้เขาได้สิ่งนี้ขึ้นมาด้วยครับผมจนวันนี้กลายเป็นศูนย์เรียนรู้ฟาร์มไก่ไข่อารมณ์ดีที่ต้อนรับผู้มาเยือนทั้งเด็กและผู้ใหญ่ตอนนี้ไข่วันหนึ่งเฉพาะของสวนลุงวุฒิเองตอนนี้ก็ประมาณ 3,000 ฟองต่อวันปัจจุบันฟาร์มไก่ไข่อารมณ์ดีสวนลุงวุฒิยังได้รับการรับรองผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และวุฒิศักดิ์พรหมแก้วยังได้เป็นเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติสาขาเลี้ยงสัตว์ในปี 2566 ด้วยความที่เราพยายามที่จะกินอะไรที่เรามีในฟาร์มแม้กระทั่งปาล์มน้ำมันเนี่ยเราก็ยังทำน้ำมันใช้เองทำรถในการใช้เพื่อการเกษตรในการขนไข่ไก่ขนอาหารไก่เราทำเป็นรถไฟฟ้ารถ EV 100%พอเราคุ้นชินกับอย่างนั้นพอมากิจการเราโตขึ้นเราก็ยังคุ้นชินกับการใช้ค่าใช้จ่ายที่ไม่ต้องแพงมากไม่ว่าสถานการณ์อย่างไรเราก็ยังอยู่ได้มันต้องเอาใจเป็นตัวตั้งก่อนว่าผลิตภัณฑ์ต้องดีและตั้งใจกับมันจริงๆผมมีคอนเซปต์กับครอบครัวว่าเราทำฟาร์มด้วยความสุขเอาความสุขของตัวเราเป็นตัวตั้งแล้วก็มีผลิตภัณฑ์อะไรที่ดีที่ผู้บริโภคกินแล้วมีความสุขด้วยเราจะนำเสนอสิ่งนั้นถ้าสมมติว่าวันนั้นเนี่ยพ่อแม่ขายที่ดินแปลงนี้ทิ้งไปผมก็ไม่มีโอกาสที่จะตั้งตัวขึ้นมาได้
จันทราจากบนฟ้าบอกรักกันฉันโชคดีที่สุด